สวัสดีครับติภูมิ12ครับมีคำถามนะครับถามมาจากทางบ้านนะครับถามว่าเราจะมีวิธีการรับส่งอาวุธปืนให้ปลอดภัยอย่างไรนะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจทีเดียวนะครับปืนสั้นในปัจจุบันนะครับมีทั้งปืนลูกโม่นะครับและก็ปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับทั้งสองแบบเนี่ยมีวิธีการรับส่งคล้ายๆกันนะครับจะต่างในรายละเอียดปลีกย่อยกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเรามาเริ่มต้นที่ปืนลูกโม่ก่อนแล้วกันนะครับผมขออนุญาตสมมุตินะครับว่าด้านซ้ายของผมเนี่ยนะครับเป็นเป้าครับเป็นเป้านะครับสมมุติว่าเราอยู่ที่สนามนะครับเป็นเป้านะครับแล้วก็จากท่านผู้ชมเดินเข้ามาหาผมเนี่ยนะครับแนวท่านผู้ชมเข้ามาหาผมเนี่ยเป็นแนวที่เพื่อนจะเข้ามายืมปืนนะครับสมมุติเป็น2แนวก่อนนะครับอันดับแรกปืนลูกโม่นะครับสมมุติว่าผมกำลังยิงอยู่ในสนามนะครับกำลังทำการยิงอยู่นะครับเพื่อนเดินเข้ามาขอยืมอาวุธปืนนะครับสำหรับผู้ส่งปืนผู้ส่งอาวุธปืนให้เพื่อนนะครับก็จะมีขั้นตอนปฏิบัติอยู่2ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกก็คือก่อนจะส่งปืนให้นะครับต้องตรวจปืนให้แน่ใจว่าอาวุธปืนนั้นปลอดภัยทุกครั้งก่อนนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยชมคลิปการตรวจอาวุธปืนเพื่อให้แน่ใจว่าอาวุธปืนนั้นปลอดภัยไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับสามารถคลิกได้ที่ด้านข้างนี้นะครับแนะนำให้ไปดูสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าคลิปค่อนข้างทำละเอียดทีเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆประกอบไปด้วยนะครับอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับในคลิปนะครับแนะนำให้ไปดูในคลิปอีกครั้งนะครับกลับมานะครับสมมติผมทำการยิงอยู่นะครับเพื่อนเดินเข้ามาขอยืมอาวุธปืนนะครับในแนวยิงนะครับสิ่งแรกที่ผมต้องทำนะครับคือผู้ส่งต้องทำก็คือตรวจอาวุธปืนก่อนนะครับถ้าเป็นปืนลูกโม่ก็เปิดโม่นะครับกดก้านคันคัดปอกให้สุดนะครับตัวในรังเพลิงนะครับตัวในหรือตัวในลูกโม่นะครับตัวในลำกล้องนะครับปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับปืนปลอดภัยแล้วขั้นตอนที่2ผู้ส่งนะครับก็ส่งให้เพื่อนนะครับโดยเอามือนะครับจับที่โครงปืนด้านบนแบบนี้ครับจับที่โครงปืนด้านบนแบบนี้นะครับแล้วส่งด้ามให้เพื่อนนะครับเราไม่ส่งลำกล้องไปแบบนี้นะครับหรือเราไม่ปิดโม่ส่งแบบนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วหวาดเสียวอันตรายนะครับแม้ว่าเราจะตรวจปืนแล้วก็ตามว่าปืนนั้นไม่มีลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะส่งลักษณะนี้ให้เพื่อนนะครับมี2ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือยิงอยู่นะครับตรวจอาวุธปืนก่อนนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าปืนปลอดภัยนะครับหลังจากนั้นจับโครงปืนด้านบนส่งด้านให้เพื่อนนะครับ2ขั้นตอนนี้เท่านั้นเองนะครับสำหรับผู้ส่งนะครับผู้รับนะครับรับปืนไปแล้วนะครับรับที่ด้ามนะครับรับปืนไปแล้วนะครับให้หันแนวลำกล้องไปในทิศทางที่ปลอดภัยโดยทันทีนะครับสมมุติว่าเราอยู่ในสนามก็หันไปที่เป้าทันทีนะครับหันเข้าหาเป้าเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเป็นกฎเหล็กความปลอดภัยนะครับก็คือแนวลำกล้องเราไม่ชี้ไปในทิศทางที่ไม่ต้องการยิงโดยเด็ดขาดนะครับขณะรับปืนนิ้วไม่เข้าโก่งไกนะครับจะเข้าโก่งไกก็ต่อเมื่อจะยิงเท่านั้นนะครับในระหว่างปฏิบัติการกับปืนอย่างอื่นเลยถ้าเราไม่ยิงนิ้วเราไม่เข้าโก่งไกโดยเด็ดขาดนะครับพอรับปืนมาแล้วนะครับผู้รับนะครับให้ชี้แนวลำกล้องไปในทิศทางที่ปลอดภัยทันทีนะครับถ้าเป็นสนามก็เป็นแนวเป้าหมายนะครับเป็นเป้านะครับชี้ไปที่เป้าทันทีนะครับจากนั้นขั้นตอนที่2คือตรวจปืนด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับผู้รับปืนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนตรวจแล้วนะครับผู้ส่งตรวจแล้ว1รอบก่อนที่จะส่งให้เรานะครับเราก็อย่ามั่นใจว่าเขาตรวจมาดีนะครับเราตรวจด้วยตาเราตัวเองอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีหลงเหลืออยู่ได้นะครับลูกปืนอาจจะหลงเหลืออยู่ดังเพลิงได้นะครับเพราะนั้นเราตรวจด้วยตาเราอีกครั้งหนึ่งครับก็ตรวจนะครับปืนปลอดภัยเรียบร้อยนะครับขั้นตอนที่2หลังจากนั้นนำปืนกลับไปที่แนวยิงนะครับก็ใช้วิธีการจับโครงปืนด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็เดินกลับไปที่แนวหรือช่องยิงตัวเองนะครับโดยให้แนวลำกล้องไปชี้ไปที่ทางที่ปลอดภัยนะครับในสนามก็เป็นเป้าชี้ไปในแนวเป้าตลอดแบบนี้นะครับเราจะไม่ถือปืนแกว่งไปแกว่งมานะครับลำกล้องชี้ไปโดยไม่มีการควบคุมแนวลำกล้องนะครับอยู่ในกฎเหล็กความปลอดภัยนะครับทวนอีกครั้งนะครับ
สำหรับปืนลูกโม่นะครับยิงอยู่เพื่อนมาขอยืมเดินเข้ามาขอยืมปืนนะครับตรวจอาวุธก่อนนะครับตรวจอาวุธปืนก่อนนะครับตรวจอาวุธเรียบร้อยนะครับส่งปืนให้เพื่อนจับโครงนั้นผลส่งให้แบบนี้นะครับเพื่อนรับไปแล้วก็มี3ขั้นตอนนะครับรับปืนไปแล้วรีบชี้แนวกล้องเข้าไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับทันทีนะครับตรวจอาวุธปืนด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วหิ้วปืนนะครับกลับไปที่ช่องยิงตัวเองโดยรักษาแนวกล้องให้ชี้ไปที่ทิศทางที่ปลอดภัยอยู่เสมอนะครับอันนี้สำหรับปืนลูกโม่นะครับต่อไปเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติบ้างครับปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับคล้ายๆกันนะครับสมมุติว่าเราทำการยิงอยู่นะครับเพื่อนเดินเข้ามาขอยิงปืนนะครับเหมือนกันครับสำหรับผู้ส่งมี2ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือตรวจอาวุธนะครับตรวจอาวุธเพื่อให้แน่ใจว่าอาวุธปืนนั้นปลอดภัยก่อนจะส่งให้เพื่อนนะครับเราก็ทำการตรวจทันทีนะครับปืนกึ่งอัตโนมัติก็ปลดซองกระสุนก่อนนะครับดึงดูท้ายลำกล้องนะครับว่าในท้ายลำกล้องเนี่ยไม่มีกระสุนเหลืออยู่นะครับแล้วก็ดึงอีก3 ครั้งนะครับเหนี่ยวไกไปที่เป้านะครับหรือแนวทิศทางที่ปลอดภัยนะครับข้างลำเลือดแบบนี้ปืนปลอดภัยนะครับไม่มีกระสุนบรรจุอยู่แน่นอนนะครับจากนั้นขั้นตอนที่2เราก็ส่งให้เพื่อนนะครับวิธีการส่งให้เพื่อนเราจะจับในแนวสไลด์กลุ่มสไลด์ทั้งหมดเลยนะครับครอบไปที่โกรงไกปืนเลยนะครับแบบนี้นะครับโกรงไกปืนเลยนะครับเราไม่จับแค่มินด้านหน้าเดี๋ยวปืนมันตกนะครับจับคุมลงไปเลยนะครับแบบนี้แล้วส่งด้ามให้เพื่อนแบบนี้นะครับ2 ขั้นตอนตรวจอาวุธก่อนแล้วส่งปืนให้เพื่อนโดยส่งด้ามให้เพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนรับไปแล้วนะครับเมื่อเพื่อนรับไปแล้วนะครับก็รีบหันแนวกล้องไปในทิศทางปลอดภัยทันทีนะครับจากนั้นตรวจอาวุธปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับดึงดูท้ายลำกล้องไม่มีกระสุนดึงอีก3 ครั้งเหนี่ยวไกทิ้งไปในทิศทางที่ปลอดภัยค้างลำเลือดนะครับอย่างนี้ปืนปลอดภัยนะครับผู้รับก็ทำการหิ้วปืนแบบนี้นะครับใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางนะครับหิ้วปืนที่โกรงไกแบบนี้นะครับเราไม่จับปืนถือไปแบบนี้นะครับเราจะหิ้วแบบนี้นะครับโดยลักษณะที่ลำเลื่อนหรือสไลด์ค้างอยู่แบบนี้ด้วยนะครับหิ้วแบบนี้นะครับโดยให้ทิศทางแนวกล้องชี้ไปที่เป้าหมายหรือในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับหิ้วไปกลับไปที่ช่องยิงตัวเองนะครับเพื่อไปทำอะไรต่อกันแล้วข้อควรระวังสำหรับผู้ส่งปืนนะครับให้กับผู้รับนะครับขณะที่ทำการส่งเนี่ยนะครับขอให้มั่นใจว่านิ้วโป้งนะครับไม่ไปกดถูกคันค้างลำเลื่อนหรือคันค้างสไลด์ตรงนี้นะครับเพราะถ้านิ้วไปกดถูกเมื่อไหร่ก็ตามสไลด์จะปลดวิ่งมาด้านหน้าอย่างรุนแรงนะครับอาจจะทำให้มือผู้ส่งบาดเจ็บได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะส่งจะจับปืนนะครับก่อนส่งเนี่ยให้สังเกตดีๆนะครับระวังจุดนี้นิดหนึ่งนะครับส่งปืนให้เพื่อนนะครับเพื่อนรับไปแล้วนะครับก็นิ้วไม่เข้าโกรงไกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าไปกดคันค้างลำเลื่อนด้วยนะครับไม่ใช่พอรับไปถึงกดเลยนะครับอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็รับไปนะครับส่งให้รับไปหันไปที่ทางให้ปลอดภัยก่อนตรวจอาวุธอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หิ้วปืนกลับไปที่ช่องยิงของตัวเองนะครับสำหรับท่านที่ถามมานะครับก็คงได้คำตอบที่พอใจนะครับสำหรับท่านที่พอมีเวลาสักเล็กน้อยนะครับรบกวนล็อกอินแล้วกดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ผลิตด้วยนะครับวันนี้ผมศรีภูมิ112ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ